สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมรถโมเดลไฟฟ้านะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับกับตัว BYD ตัวท็อปสุดของตัว Dolphin นะครับตัวนี้ใส่เป็นล้อขอบ18นิ้วนะครับผมทรงเดิมโรงงานนะครับคันนี้เพิ่งออกป้ายแดงมาสดๆร้อนๆนะครับจากศูนย์นะครับทำการวิ่งตรงเข้ามาเปลี่ยนล้อขอบ18นิ้วนะครับเป็นล้อ TC 1054 Hyperback นะครับผมเราได้ยางมิชลินนะครับเป็น225 40 18นะครับคันนี้เดิมโรงงานนะครับมีโปรเจกต์จะไปใส่โช๊คเพิ่มภายหลังนะครับแต่วันนี้เข้ามาจัดล้อกับยางก่อนนะครับที่เราเห็นด้านหน้าจะเป็น8นิ้วครึ่งออฟ35กับยาง225 40นะครับผมสเต็ปก็ตัวล้อเนี่ยจะดึงออกมาจากซุ้มนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวยางจะดึงมีองศาดึงเอียงหลบเข้าไปในซุ้มระดับนึงเลยนะช่วยได้เยอะเลยนะครับทำให้ดูล้อเนี่ยไม่ล้นเลยนะกับล้อ8นิ้วครึ่งออฟ35นะครับขอบ18นิ้วนะครับความสูงเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าสูงขนาดไหนขอใช้เป็นนิ้วมือสอดแล้วกันนะครับความสูงเดิมโรงงานนะครับก็4นิ้วมือสอดนะครับผมนี่คือเดิมโรงงานนะครับกับยาง225 40 18นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับความสูงก็จะเป็นความสูงเดิมโรงงานนะครับ4นิ้วมือเท่ากันนะครับด้านหน้าและหลังในความสูงเท่ากันเป๊ะเลยนะครับกับล้อ 8.5 นะครับยาง225 40นะครับความสูงจะเท่ากันเลยนะครับความล้นด้านหน้านะครับบอกเลยว่าตัวล้อมันล้นออกมานะแต่ตัวยางมันหลบเข้าซุ้มนะครับแต่เหมือนด้านหน้าจะล้นกว่าด้านหลังนะครับเห็นได้ชัดเจนอยู่นะล้นกว่านิดนึงแต่ยางดึงหลบเข้าซุ้มนะครับทรงประมาณนี้เดิมโรงงานนะครับทรงจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูล้อดีกว่าป่ะมาต่อกันที่ตัวล้อ TC105X นะครับผมจะเป็นสีไฮเปอร์นะครับผมขอบ18กว้าง 8.5 ออฟ35นะครับผมตัวนี้เป็นสีไฮเปอร์แบ็คเข้มนะสเปครูจะเป็น5รู113นะครับใส่ได้กับตัว5รู112และ5รู114นะครับผมเป็นรุ่นยางมิชลินนะครับผมตัวนี้ Primacy 4นะครับสามารถเปลี่ยนน็อตใหม่ได้นะครับมีการสั่นให้นะครับที่ร้านผมนะครับกับตัว Dolphin ตัวใหม่นะครับยางเป็นปี22เบอร์225 40 18นะครับนี่แก้มยางคือบอกเลยว่าโคตรสวยมีริมการป้องกันขอบล้อนะครับยางดึงหลบเข้าไปในซุ้มอย่างหล่อนะครับดอกยางบอกเลยว่า Primacy ตัวนี้นิ่มเงียบหนึบโคตรๆนะครับราคาก็ 7-8,000 นะครับเอาเรื่องนะครับทรงสวยจัดนะครับทั้งล้อและยางนะครับเข้ากันมากหล่อเกินโอเคนะครับก็ไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับเบอร์โทรด้านบนขวามือ0940 Perfect.